ดูข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับคาดว่าพายุ Depression บริเวณอ่าวเบงกอลจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไซโคลนในวันนี้ส่งผลกระทบให้มีฝนตกหนักมากในภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทยและอันดามันต้องระวังฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่เตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากนอกจากนี้ฝั่งอันดามันต้องระวังคลื่นลมแรงทะเลมีคลื่นสูง2เมตรในขณะที่อ่าวไทยทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจมีคลื่นสูงมากกว่า2เมตรชาวเรือควรระวังและหลีกเลี่ยงการเดินทางในทะเลช่วงที่มีฝนตกหนักฟ้าคะนองส่วนภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ครับ